What we do here is go back. สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมนะฮะจะพาทุกคนฮะไปทำเทอร์เรียมครับซึ่งผมเนี่ยครับได้ลงทุนซื้อไปทั้งหมด300 บาทครับจากตลาดสวนจตุจักรครับซึ่งผมได้ซื้ออุปกรณ์มาทั้งหมดก็มีหลายอย่างอยู่เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแล้วมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงแล้วมันจะอยู่ได้นานแค่ไหนนะฮะถ้าอยู่กับผมนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับครับในขั้นตอนแรกนะครับเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับซึ่งที่จำเป็นนะฮะก็คือจะมีมอสนะครับขวดโหลนะครับดินหินแล้วก็ fractional moss ครับขนาดของขวดโหลนะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของเพื่อนๆเลยครับอย่าลืมทำความสะอาดขวดโหลนะครับเพื่อความสวยงามครับในขั้นตอนแรกนะครับเราจะใช้นะครับหินภูเขาไฟนะครับเป็นตัวรองพื้นครับความหนานะครับขึ้นอยู่กับความต้องการของเพื่อนๆเลยครับแล้วเรานะครับก็ค่อยๆพรมน้ำนะครับไม่จำเป็นต้องท่วมนะครับเอาแค่มีความชื้นก็เพียงพอแล้วครับจากนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับนำกระดาษทิชชู่นะครับมาทำความสะอาดนะครับเพื่อกันการที่ขวดโหลของเรานะครับจะเป็นคราบนะครับจากหินและขั้นตอนต่อไปครับเราจะใช้ fractional moss นะครับเป็นตัวรองพื้นในขั้นที่2ครับผมอยากบอกเพื่อนๆนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ผมเพิ่งได้ลองทำนะครับเทอร์เรียมแบบปิดฝานะครับไม่ต้องอัดแน่นจนเกินไปนะครับและในขั้นที่3ครับก็ลงดินครับความหนาของดินและความเยอะของดินนะครับก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยครับว่าอยากจะได้หนาขนาดไหนอยากจะได้ชั้นเลเยอร์แต่ละชั้นนะครับว่าอยากได้หนาขนาดไหนครับต้องขออภัยตรงสติกเกอร์นะครับผมไม่อยากลอกออกครับเพราะว่ากลัวขวดมันจะเป็นเหมือนสติกเกอร์ที่มันขาดๆนะครับและในขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะลงต้นเฟิร์นนะครับที่มีขนาดเล็กครับโดยใช้นิ้วของเรานะครับในการขุดนำร่องแล้วก็ใช้ดินกลบนะครับโดยไม่ต้องกดให้แน่นจนเกินไปนะครับหาองศาที่เราอยากจะไว้นะครับมันตามจินตนาการของเราเลยครับเพื่อนๆและเพื่อความสะดวกนะครับผมจึงใช้ตะเกียบนะครับในการเขี่ยดินนะฮะให้มันเข้าที่เข้าทางครับและผมก็กำลังจะลงต้นไม้อีกต้นหนึ่งนะครับซึ่งก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันว่ามันคือต้นอะไรในการลงต้นไม้นะครับก็เช่นเดิมครับไม่ต้องกดให้แน่นจนเกินไปครับครับในขั้นนี้นะครับผมกำลังจะลงมอสแล้วนะครับลงไปเลยครับแล้วก็รูปทรงรูปร่างนะครับก็ขึ้นอยู่กับการที่เราอยากจะให้มันออกมาเป็นแบบไหนแล้วก็ทำแบบนั้นไปเลยครับ
แต่ไม่ควรให้มอสนะครับซ้อนกันมากจนเกินไปนะครับเพราะมันจะทำให้มอสที่อยู่ข้างล่างนะครับเน่าได้ครับลักษณะของมอสนะครับมีอยู่หลายสายพันธุ์นะครับซึ่งผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันสายพันธุ์อะไรบ้างราคาของมอสนะครับก็เดี๋ยวผมจะแจ้งไว้นะครับรวมถึงอุปกรณ์อื่นๆด้วยนะครับผมจะแจ้งไว้ที่ข้างล่างคลิปนะครับหรือใต้คลิปนะครับและในขั้นตอนนี้ครับก็จะใช้หินนะครับในการตกแต่งนะครับอยู่ตามจินตนาการของเพื่อนๆเลยครับว่าอยากได้ขวดแบบไหนลักษณะในขวดแบบไหนนะครับมันอยู่กับที่เราออกแบบเลยครับซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะครับถ้ามีฟิกเกอร์สวยๆนะครับก็สามารถเอาลงไปวางได้นะครับมันก็จะทำให้เหมือนแบบโรคในจินตนาการเนาะเหมือนจำลองโรคเล็กๆมาไว้ในขวดโหลนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับที่เสร็จแล้วนะครับก็คือก่อนจะปิดฝานะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับพรมน้ำฮะแต่ว่าไม่ต้องเยอะมากจนเกินไปนะครับเพราะมันอาจจะทำให้เน่าได้นะครับซึ่งเอาแค่เกิดความชื้นแล้วก็ปิดฝาครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับที่เพิ่งเริ่มทำนะฮะอยู่ในงบ300 บาทเองครับมันถือว่าเป็น1ชิ้นเฟอร์นิเจอร์ที่เราสามารถนำมาประดับหรือแล้วก็ตกแต่งบ้านได้ครับแล้วก็มันฆ่าเวลาว่างของเราได้ดีเลยครับนี่คือลักษณะของเทอร์เรียมของผมนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับผมได้เอาฟิกเกอร์ทิกเกอร์นะครับลงไปวางด้วยครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม Instagram นะครับ itanin ครับแล้วก็ติดตามเทอร์เรียมของผมนะครับว่ามันมีพัฒนาการเป็นยังไงผมก็จะลงรูปบ่อยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ผมจะทำคลิปดีๆออกมาอีกครับ